สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียน expression หนึ่งด้วยกันซึ่งในภาษาอังกฤษก็คือ aside from beside in addition to แล้วก็ other than ในภาษาไทยใช้คำเดียวกันหมดเลยนั่นก็คือนอกจากแล้วยังอีกเรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ This man aside from being rich he is also very handsome ในภาษาไทยพูดว่ายังไงคะผู้ชายคนนี้นอกจากจะรวยแล้วยังหล่ออีกมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะสมมุติว่าคุณมีคำถามแล้วก็คุณถามคุณครูถามไปถามมาสุดท้ายครูบอกว่า other than this is there something else that you don't understand ในภาษาไทยก็คือนอกจากนี้แล้วยังมีอะไรที่ยังไม่เข้าใจอีกไหมตัวอย่างถัดไปสมมติว่า Grace อยากจะโปรโมทวิดีโอของ Grace กับคนที่อยากเรียนภาษาไทย Grace จะบอกว่ามาดูวิดีโอของ Thai with Grace นอกจากจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่แล้วยังได้ฝึกฟังอีก Come listen to Thai with Grace's video other than getting to learn new words you will also get listening practice ตัวอย่างถัดไปสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นบุ้มมีตึกถล่ม the building fall ตึกถล่มแล้วก็ตำรวจก็มาสอบสวนมา investigate มาสอบสวนมาสืบถาม to investigate ว่า other than you guys has anybody else seen the accident ในภาษาไทยตำรวจคนนั้นจะพูดว่าอะไรคะ3 2 1นอกจากพวกคุณแล้วยังมีใครอีกที่เห็นอุบัติเหตุนี้ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างนี้มาจากประสบการณ์จริงๆของ Grace ก็คือตอนนั้น Grace สมัครเรียนคอร์สล่ามภาษาไทยอังกฤษแล้วก็จ่ายเงินไปแล้ว$400เพื่อที่จะเรียนแค่10คลาสตอนนั้น Grace ไปเรียนตั้งแต่คลาสแรก Grace รู้สึกได้เลยว่าเป็นการเสียเวลามากเพราะว่าครูห่วยแตกแล้วก็ Grace ไม่ชอบบรรยากาศของคลาสแล้วเวลา Grace กลับไปถึงบ้าน Grace บอกพ่อแม่ว่าคิดว่าจะไม่ไปแล้วอีก9ครั้งจะไม่ไปแล้วแล้วแม่ Grace บอกว่าทำไมไม่ไปล่ะเสียเงินไปแล้วนะแล้ว Grace ตอบกลับว่านอกจากเสียเงินแล้วยังต้องเสียเวลาอีกเหรอในภาษาอังกฤษก็คือ in addition to wasting my money do I also have to waste my time ถ้ามีใครอยากจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับแพทเทิร์นนี้แล้วก็มาฝึกเพิ่มเติมกับออดิโอที่ Grace จะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษลองเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะเดี๋ยว Grace จะวางลิงก์ไว้ใน description แล้วก็ใน pin comment ลองเข้ามาดูนะคะการบ้านของวันนี้ก็คือเขียนในคอมเมนต์2ประโยคโดยใช้คำว่านอกจากแล้วยังอีกลองดูนะคะนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังช่วยให้คุณเขียนภาษาไทยเก่งอีกบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกัน